ส่องอยู่นั่นเองชักรำคาญแล้วนะฮ่าทีบเสื้อยังไหมเนี่ยนี่ทีบอะไรตบมันด้วยโอ้โหมนุษย์มาส่องอะไรของเราเนี่ยอะไรเดี๋ยวทำไมครับไหนขอดูหน่อยไหนขอดูหน่อยดูเลยไหนทำไมนะอ๋อทางนี้เหรออ๋อส่องเรานี่เองเป็นมนุษย์ไม่อยู่ส่วนมนุษย์ไม่ยุ่งกับแมวไงเนี่ยส่องยาวต่อไปครับ ยังเหรอยังไม่เลิกส่องเหรอยังไม่เลิกส่องเฮ้ยนานเกินไปแล้วนะ2 นาทีแล้วนะดูมันทำไมถึงทำกับฉันได้โอ้นานมากเลยจะไปไหนก็ไปอะไรวะตบเลยนี่ใครนี่แม่รำคาญตบเลยเนี่ยทำไมมาส่งอยู่ได้ยังอีกไปไหนก็ไปก็จะนอนแล้วจะจัดหนักจะนอนไม่ได้ไงเนี่ยตบนี่นอนดีกว่าผ้าผืนใหญ่ๆก็มีไม่นอนกันเนาะนี่นอนก็นอนขาพาดคอแม่งเลยยังไงล่ะเลิกยุ่งเลิกส่องพวกเธอ2 ดำก็ได้มาส่องขนมจีนหนุ่มน้อยอินดี้สีขาอีกแล้วนะมนุษย์